สวัสดีทุกคนวันนี้เราพามาชมค้างผักหลังบ้านนะครับทำเองนี่เป็นไงเราใช้ไม้ไผ่ในสวนของเรากับเสาที่ได้จากการรื้อกระท่อมอันเก่าอันนี้ทำคนเดียวเลยนะครับก็ทำอยู่2-3 วันนะฮะตอนนี้ก็ต้นไม้ที่ปลูกไว้ก็ขึ้นค้างละสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับกับค้างผักหลังบ้าน